Panasonic Cooking Magic วันนี้จะมีเมนูใหม่มาแนะนำคิดว่าเป็นเมนูโปรดของหลายๆคนเหมือนกันนะคะคือกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะส่วนผสมสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นที่เพื่อนๆต้องเตรียมในวันนี้นะคะกุ้งใหญ่ขิงหั่นกระเทียมบุกน้ำตาลทรายเบคอนพริกไทยวุ้นเส้นขึ้นช่ายซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำมันงาน้ำมันหอยซอสปรุงรสน้ำมันพืชและน้ำเปล่าและที่ขาดไม่ได้คือหม้อหุงข้าว Panasonic รุ่นไมคอมนะคะเพียงแต่เพื่อนๆเลือกโปรแกรมไปที่ Steam หรือระบบนึ่งนะคะแล้วตั้งเวลาที่15นาทีแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้อิ่มอร่อยกับกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วค่ะเริ่มจากซีอิ๊วดำนะคะ1ช้อนโต๊ะซอสปรุงรสนะคะ2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะน้ำมันงานะคะ2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนโต๊ะพริกไทยป่นค่ะ2ช้อนชานี้จริงๆถ้าตวงยากเราประมาณการเอาเลยก็ได้นะคะและสุดท้ายนะคะเป็นน้ำเปล่า1ถ้วยนะคะพอเราได้ส่วนผสมทั้งหมดนี้แล้วนะคะเราก็นำวุ้นเส้นนะคะคนให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเรานำวุ้นเส้นลงไปคลุกเลยนะคะเพื่อนๆก็คลุกให้เข้ากันนะคะพอเราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะเราก็ตั้งพักไว้ก่อนทีนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของหม้อเรานี่นะคะหม้อหุงข้าวคอมพิวเตอร์ Panasonic นะคะภายในจะเคลือบผงถ่านบินโชทันนะคะจะช่วยรักษารสชาติและความหวานของกุ้งนะคะอันดับแรกเราก็คือเราใส่ขิงก่อนเลยนะคะขิงแก่นะคะลงไปในหม้อนะคะแล้วก็กระเทียมบุกเบคอนนะคะแล้วเราก็ใส่นำวุ้นเส้นที่เราคลุกไปเรียบร้อยแล้วนะคะเทลงในหม้อเราก็นำกุ้งใหญ่ที่เราเตรียมไว้นะคะวางอยู่ด้านบนปริมาณกุ้งที่ใส่ตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆชอบทานกุ้งมากกุ้งน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะอันนี้เราไม่ต้องใส่หมดก็ได้จะเริ่มล้นนะคะ
เพียงเท่านี้นะคะเราก็ปิดฝาแล้วก็เลือกเมนูนะคะไปที่ระบบนึ่งนะคะตั้งเวลาที่15 นาทีแค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะกด start แค่นี้เองนะคะเราก็จะได้อิ่มอร่อยกับกุ้งอบวุ้นเส้นของเราแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะช่างเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นที่หอมน่าทานจริงๆเลยค่ะทีนี้นะคะเราก็นำขึ้นฉ่ายนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะใส่เข้าไปนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแค่นี้ก็เรียบร้อยเราก็นำจัดใส่จานได้เลยนะคะแล้วก็มีผักลงไปแค่มีหม้อหุงข้าว Panasonic นะคะเราก็จะมีเมนูเราก็อิ่มอร่อยกับเมนูโปรดหลากหลายได้อย่างนี้เลยค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ